โลกสังคมออนไลน์กันบ้างนะคะตอนนี้มีการส่งแชร์กันเตือนกันนะคะว่าให้ระวังพยาธิที่ซ่อนตัวอยู่ในเนื้อหมูเรื่องนี้จริงหรือไม่ติดตามในชัวร์ก่อนแชร์กับคุณพีรพลอนุตตรโสดค่ะเนื้อหมูนุ่มๆย่างสุกใหม่ๆเป็นเมนูโปรดครับแต่หลายคนต้องตกใจเมื่อได้รับแชร์ว่าให้ระวังพยาธิตัวยาวซ่อนอยู่ในเนื้อหมูของร้านอาหารญี่ปุ่นชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับผมจึงเดินทางมาสอบถามจากผู้บริหารร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งนั้นตกลงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงไหมครับเกิดขึ้นจริงครับลูกค้าเข้ามาทานอาหารที่ร้านแล้วก็พบชิ้นเนื้อแล้วก็ได้พบสิ่งแปลกปลอมในตัวอาหารครับเขาไปโพสต์ว่าตกลงนี้คืออะไรคนก็เริ่มให้ความคิดเห็นว่าอันนี้คือไอ้นู่นนี่บ้างปุ๊บแล้วก็ออกมาเป็นว่ามันอาจจะเป็นพยาธิอะไรเงี้ยลูกค้าเก็บเนื้อชิ้นนี้ไปตรวจส่วนทางร้านก็ขอตรวจสอบย้อนกลับไปที่แหล่งผลิตส่วนหนึ่งจะให้กรมปศุสัตว์เพื่อตรวจสอบนะว่าตกลงเป็นพยาธิหรือเป็นอะไรขณะเดียวกันอาจารย์เจษฎาซึ่งติดตามการถกเถียงเรื่องนี้บนโซเชียลเริ่มพบสิ่งผิดปกติกับเนื้อหมูแล้วก็มีเส้นแดงๆด้วยเนี่ยออกมาเนี่ยคนจำนวนมากคงเห็นคงตกใจและคิดว่าเป็นพยาธิแน่ๆแต่ถ้าเราเห็นเข้าในกระทู้ในพันทิปแล้วก็ไปนั่งดูภาพแต่ละภาพเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วที่พอจะเป็นไปได้มากกว่าก็น่าจะเป็นเส้นเลือดที่อยู่ในกล้ามเนื้อหมูซึ่งบางทีเขาอาจจะแยกออกไปไม่หมดสอดคล้องกับผลสรุปจากแลบสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติเราก็นำไปศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ซึ่งมีกำลังขยายสูงมากนะคะเห็นถึงระดับเซลล์อย่างน้อยก็ประมาณ400เท่าทำให้เห็นว่าลักษณะที่เห็นเป็นสีขาวๆตรงนั้นน่ะมันก็คือเส้นเลือดที่มีขนาดใหญ่นั่นเองเพื่อให้แน่ชัดผมเข้าครัวถามจากเชฟชาวญี่ปุ่นซึ่งนำเนื้อหมูแบบเดียวกันมาชี้ให้ดูว่ามีโอกาสพบเส้นเลือดได้ปกติถ้าเจอจะดึงออกก่อนปรุงแต่บางครั้งเส้นเลือดอาจซ่อนอยู่กลางชิ้นเนื้อซึ่งเมื่อทำสุกแล้วก็รับประทานได้อันนี้เส้นเลือดนะครับไม่ใช่พาราสิตนะครับเส้นเลือดรับประทานแล้วไม่เป็นอะไรค่ะก็เป็นสารอาหารชนิดหนึ่งเนื้อเยื่อก็มีกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ยังมีพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะครับเส้นเลือดก็ไม่มีปัญหาครับแต่อย่างที่บอกคืออาจจะไม่ค่อยสวยงามเขามักจะชำแหละแล้วก็ดึงพวกนี้ออกไปนะครับเราก็จะไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อหมูจากตลาดมานั่งทำเองบางทีอาจจะเห็นได้แต่ก็ไม่อันตรายครับแล้วเราจะมีโอกาสเจอพยาธิชัยอยู่ในเนื้อหมูเหมือนเส้นเลือดนี้ได้ไหมครับพยาธิที่อยู่ในเนื้อหรือกล้ามเนื้อหมูได้เนี่ยมันมีไม่กี่อย่างเองนะครับและส่วนใหญ่ก็ตัวเล็กๆทั้งนั้นเองนะครับไม่ใช่ตัวที่จะยาวเป็นหลายเซนติเมตรไม่เคยมีรายงานแล้วก็ไม่สามารถพบได้นะคะเพราะตามวงจรชีวิตของเขาเนี่ยพยาธิตัวโตขนาดนี้จะอยู่ในทางเดินอาหารส่วนพยาธิที่พบได้ในเนื้อหมูคือพยาธิเม็ดสาคูซึ่งสังเกตเห็นได้ชัดแต่ไม่ว่าจะเป็นพยาธิแบบไหนก็หมดฤทธิ์หากปรุงเนื้อนั้นให้สุกครับนอกจากกรณีนี้จะทำให้สังคมเข้าใจพยาธิมากขึ้นก็ควรเป็นอีกบทเรียนแก่นักแชร์ที่ไม่ทันได้ใช้ความยั้งคิดถ้าเกิดเราสงสัยต่างๆเราสงสัยได้ถามก็ได้ในพันทิปหรือว่าถามผู้เชี่ยวชาญได้แต่การไประบุชื่อร้านเขามันทำให้ธุรกิจเขาเสียหายด้วยพวกนี้ก็ต้องเป็นเรื่องต้องระวังมากเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราโพสต์วันนี้คนอื่นจะรีบเอาของเราไปใช้เป็นไลน์เป็น Facebook ต่อไปให้เป็นเรื่องในสังคมหรือเปล่าต้องระวังครับลูกค้าเดินผ่านหน้าร้านแล้วก็บอกว่าไม่เข้าร้านนี้มีพยาธิอะไรเงี้ยมันทำให้ชื่อเสียงของแบรนด์เสียหายมากสรุปแล้วที่แชร์กันว่าเส้นสีแดงในเนื้อหมูนี่คือพยาธิเป็นอย่างไรครับมั่วเสี่ยงผิดกฎหมายอย่าแชร์ครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงนะครับงั้นก็ขอว่าอย่าให้แชร์ต่อกันแล้วกันนะครับเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะไม่ควรแชร์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะこれは嘘ですไม่จริงอย่าแชร์นะครับการใส่ใจข้อมูลเรื่องอาหารเป็นสิ่งที่ดีครับแต่การแชร์ต่อโดยที่ไม่รู้ชัดอาจเป็นภัยทั้งคนรับก็เข้าใจผิดและคนส่งก็อาจถูกดำเนินคดีได้ครับแอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้ครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์